สายหมอกบางเบาโรยตัวปกคลุมในหมู่บ้านดอนธรรมในยามเช้าตรู่เสียงไก่ขันสลับกับเสียงระฆังเงงงางจากหอระฆังวัดป่าศิลาวาสดังก้องกังวานไปทั่วอากาศเย็นเยือกของชนบทช่างดูบริสุทธิ์สะอาดตาราวกับว่าเป็นสถานที่ที่บาปเคราะห์มิอาจย่างกลายเข้ามาถึงบนแคร่ไม้ใต้ต้นจามจุลีใหญ่หน้าทางเข้าหมู่บ้านกลุ่มชาวบ้านวัยกลางคนและผู้เฒ่าผู้แก่ต่างมารวมตัวกันเตรียมสำรับกับข้าวรอใส่บาตรเหมือนกับทุกๆเช้าที่ผ่านมาเห็นว่าวันนี้จะมีพระบวชใหม่มาเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นลูกเศรษฐีที่เบื่อชีวิตทางโลกอยากแสวงหาทางพ้นทุกข์เอ็งนี่มันรู้ดียิ่งกว่าข่าวช่อง CNN อีกนะข้าละนับถือเอ็งจริงๆว่ะอีทองยายทองมองหน้าผัวของตนเองด้วยสายตาเอาเรื่องหมายที่จะด่าตามหลังแต่ทว่าก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นสาวสวยประจำหมู่บ้านกำลังถือตะกร้าเดินมารอใส่บาตรนั่นมาแล้วหนูรินนี่นอกจากจะรูปงามแล้วยังใจบุญสุนทานจริงๆเสียดายไปได้ผัวขี้เมาวันๆไม่ทำการทำงานมัวแต่กินเหล้ากับไถเงินเนียไปขายของที่ตลาดได้เงินมาก็ต้องเอาไปเลี้ยงผัวหมดถ้าไม่ให้มันก็ถูกผัวตบตีน่าสงสารจริงๆใช่น่าสงสารจริงสงสารหนูรินลดาใช่ไหมไม่ข้าสงสารตัวเองน่ะวันๆต้องมาคอยรับฟังเรื่องของชาวบ้านจากเองไม่รู้ว่าข้าไปทำกรรมอะไรมาเดี๋ยวเถอะไอ้ปันนี่ถ้าไม่ติดต้องใส่บาตรนะถาดข้าวนี้คงจะร่อนไปอยู่บนหัวล้านของเองเรียบร้อยแล้วตาปาลี่ผูปากในทันทีเมื่อรู้สึกถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากร่างท้วมของนางทองเมียแกที่ยืนถือขันข้าวอยู่ข้างๆแกแซงทำเป็นจัดสำรับกับข้าวให้เข้าที่หลบสายตาคมกริบของเมียที่จ้องเขม็งมาอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อหน่อยแกเห็นข้ายอมเข้าหน่อยละคมข้าจังเลยนะนี่ทำไมติดตรงที่ข้าไม่ทำร้ายผู้หญิงละก็เอ็งได้นอนจมตีนข้าไปแล้วแม่คิดแล้วมันสะใจจริงๆโว้ย หัวเราะอะไรของเองวะไอ้ปั้นนี่กำลังคิดไม่ดีกับข้าอยู่ใช่ไหมเปล่าจ้ะแม่ทองฉันออกจะรักเถิดทูลไว้เนื้อหัวขนาดนี้ไม่กล้าคิดไม่ดีหรอกจ้ะแม่แฮ่บรรยากาศการโต้เถียงของตาบันกับยายทองหยุดลงฉับพลันเมื่อพระศิวดลเดินทอดน่องมาอย่างสงบนิ่งจีวรสีแก่นขนุนของท่านเรียบร้อยไร้รอยยับผิวพรรณของท่านผุดผ่องละเอียดละออผิดจากชาวบ้านทั่วไปยิ่งยามแสงอาทิตย์อ่อนๆตกกระทบบนใบหน้าอันคมคายที่ดูสงบเยือกเย็นดวงตาที่ทอดลงต่ำบ่งบอกถึงการฝึกจิตมาอย่างดียิ่งขับเน้นให้ท่านดูมีสง่าราศีและน่าเลื่อมใสจนชาวบ้านแถวนั้นพากันสุดกายลงกราบด้วยความรู้สึกศรัทธาลุกขึ้นเถิดโยมยืนใส่บาตรให้อาตมาตามปกติเถิดประเดี๋ยวตอนอาตมาให้พรจะอาบัติเอาได้แต่สำหรับลินลดาแล้วสิ่งที่เธอรู้สึกกลับไม่ใช่แค่ศรัทธาหัวใจของเธอเต้นรัวแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนยามที่พระหนุ่มเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ากลิ่นสะอาดสะอ้านที่ดูราวกับกลิ่นดอกไม้ป่าอ่อนๆลอยมาจากตัวของท่านช่างดูต่างจากกลิ่นสาบเหล้าเหม็นคลุ้งของนายชัยที่เธอต้องทนดมอยู่ทุกคืนราวฟ้ากับเหวงดงามเหลือเกินงดงามกว่าชายใดในโลกที่ฉันเคยเจอลินลดาลำพึงในใจสายตาของเธอพร่าเลือนไปด้วยความหลงไหลจนลืมตัวเธอบรรจงตักข้าวใส่บาตรอย่างเชื่องช้าพยายามเนียนให้ปลายนิ้วอันขาวนวลของเธอเกือบจะสัมผัสกับขอบบาตรเหล็กอันเย็นเยียบ
พื่อหวังให้ท่านสัมผัสได้ถึงความอ่อนละมุนของเธอทุกการเคลื่อนไหวของลินลดาดูจงใจและแฝงไปด้วยจริตที่ซ่อนเร้นภายใต้ชุดขาวราวกับแม่พระศิวดลยังคงนิ่งดังรูปสลักท่านมิได้เงยหน้าขึ้นสบตาแต่ทว่าจู่ๆท่านกลับหยุดนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยน้ำเสียงทุ้มต่ำและเยือกเย็นออกมาเบาๆจนลินลดาแทบหยุดหายใจโยมวางสิ่งที่ไม่ควรแบกไว้เสียเถิดแม้แต่ความคิดที่อาบด้วยน้ำตาลก็อาจกลายเป็นยาพิษทำลายชีวิตโยมเองได้คำเตือนที่แฝงด้วยอภิญญาอย่างรู้ทำเอาลินลดาชะงักวูบเธอเงยหน้าขึ้นสบตาพระหนุ่มชั่วคราวดวงตาของท่านที่มองลงมานั้นช่างว่างเปล่าแต่ทรงพลังราวกับมองทะลุเข้าไปเห็นกามราคะในจิตใจของเธอแต่แทนที่ลินลดาจะเกรงกลัวกลับรู้สึกว่าถูกท้าทายยิ่งท่านบริสุทธิ์เท่าไรเธอก็ยิ่งอยากจะทำให้พระรูปนี้แปดเปื้อนด้วยน้ำมือของเธอเองมากเท่านั้น คอยดูเถิดข้าจะสึกท่านออกมาทำผัวให้ได้ หลังรับพรด้วยใจที่อัดอั้นด้วยตัณหาลินลดาเดินแยกตัวออกมาจากกลุ่มชาวบ้านรอยยิ้มละไมยังประดับอยู่บนใบหน้ายามที่ใครต่อใครต่างส่งยิ้มชื่นชมในความใจบุญของเธอแต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่เขตรั้วบ้านไม้เก่าๆรอยยิ้มนางฟ้าก็เลือนหายไปกลายเป็นแววตาที่ชิงชังสุดขีดเสียงกลอนสนั่นแว่วมาจากแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านกลิ่นสาบเหล้าโชยเตะจมูกจนลินลดาต้องยกมือขึ้นปิดป้องเธอจ้องมองผัวที่นอนอ้าปากหวอสภาพเหมือนเดรัจฉานตัวหนึ่งที่เกาะกินชีวิตเธอมานานเกินพอแล้วขยะเธอพึมพำเบาๆก่อนจะหันไปหยิบขวดเหล้าขาวที่เหลืออยู่ก้นขวดขึ้นมาแล้วก็เดินหายไปทางห้องครัวจากนั้นไม่นานนักเธอก็กลับมาพร้อมกับขวดเหล้าใบเดิมที่ถูกเติมเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างเธอยกขวดเหล้านั้นไปวางไว้ข้างผัวก่อนที่จะปลุกให้ลุกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่จงใจดูให้อ่อนหวานที่สุดพี่ชัยตื่นมาดื่มต่อนี่สิจ๊ะรินไปซื้อเหล้ามาให้ที่เพิ่มแล้วจ้านายชายปลือตาที่แดงกล่ำด้วยฤทธิ์สุราขึ้นพอเห็นขวดเหล้าในมือเมียก็รีบคว้าไปกระดกอึกใหญ่แล้วกับกลัวใครจะมาแย่งกินต้องอย่างนี้สิวะอีลินว่าแต่ทำไมวันนี้มึงใจดีจังวะเขาหัวเราะเอิกอ้ากก่อนจะกระดกจนหมดขวดส่วนลินลดาก็ยิ้มที่มุมปากก่อนจะค่อยๆเดินถอยห่างออกมาเธอไม่ได้หนีไปไหนแต่กลับยืนกอดอกพิงเสาบ้านเฝ้ามองภาพตรงหน้าด้วยดวงตานิ่งสนิทมองอะไรของมึงวะอีลินสงสัยอยากจะโดนไม่ถึงอึดใจนายชัยก็ล้มลงไปนอนกับพื้นด้วยดวงตาเบิกโพลงมืออันหยาบกร้านขยุ่มที่ลำคอของตัวเองจนเส้นเลือดปูดโปนใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวค้ำเขาพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่กลับมีเพียงฟองฟืดฟาดพุ่งออกมาจากปากเท่านั้นช่วยลินลดาโน้มตัวลงไปใกล้ๆมองดูสามีที่กำลังจะขาดใจตายด้วยความสะใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอยิ้มกว้างออกมาแววตาเป็นประกายวาววับในความมืดมัวของใต้ถุนบ้านเจ็บมากไหมจ๊ะพี่ชัยทนอีกนิดนะเดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะ เธอยืนดูจนกระทั่งร่างของนายชัยกระตุกเฮือกสุดท้ายแล้วสงบลงดวงตาที่ถลนออกมาของเขายังคงจ้องมองเธอด้วยความอาฆาตแค้นแต่นั่นไม่ได้ทำให้ลินลดาหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเธอจงใจจัดท่าทางศพให้ดูเหมือนคนเมาแล้วชักตายไปเองก่อนจะเริ่มบีบน้ำตาและวิ่งออกไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแซงทำเป็นม่ายสาวผู้ใจสลายในทันทีหลังจากการตายของนายชัยพ้นผ่านไป
ลิลดาใช้คราบน้ำตาและสถานะหญิงม่ายผู้น่าสงสารเป็นใบเบิกทางในการเข้าวัดบ่อยขึ้นเธออาสาเป็นโยมอุปถากคอยจัดสำรับภัตตาหารที่ดีที่สุดถวายพระศิวดลเพียงรูปเดียวหวังจะใช้ความใกล้ชิดสันคอนศีลอันบริสุทธิ์ของท่านในเย็นวันหนึ่งที่ไร้ผู้คนลิลดาแซงนำน้ำปานะขึ้นไปถวายบนกุฏิเธอจงใจสวมเสื้อผ้าเนื้อบางเฉียบและเผยให้เห็นเนื้อหนังมังสาให้ได้มากที่สุดพระดลเจ้าขาตั้งแต่สิ้นพี่ชัยไปฉันก็ว้าเหวนักมองไปทางไหนก็มืดมนอยากจะขอที่พักพิงใจให้ฉันได้ปรนนิบัติท่านใกล้ชิดกว่านี้ได้ไหมเจ้าคะเธอเอื้อมมือขาวนวลไปหมายจะสัมผัสข้อเท้าของพระหนุ่มทว่าพระศิวดลกลับขยับกายออกห่างอย่างสำรวมดวงตาของท่านนั้นยังคงปิดสนิทโยมลิลดาสังขารร่างกายมนุษย์มันก็เปรียบเหมือนถุงหนังใบหนึ่งที่มีรูรั่วและแต่ละรูรั่วนั้นก็มีของเสียกลิ่นเหม็นไหลออกมาอยู่ทุกวันโยมจะพยายามประทินโฉมหรือปิดบังมันอย่างไรความจริงของกายนี้ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงเป็นของหอมไปได้จงกลับไปพิจารณาใจตนเองเถิดอย่าสร้างกรรมให้ตัวเองต้องมัวหมองอีกเลยเมื่อถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยความรักที่บ้าคลั่งก็เปลี่ยนเป็นความแค้นลิลดาแกล้งวิ่งลงจากกุฏิในสภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ยผมเผ้ายุ่งเหยิงร้องไห้โฮจนชาวบ้านที่มาทำวัดเย็นต่างพากันมาดูช่วยด้วยเจ้าค่ะใครจะไปเชื่อว่าพระที่ดูดีอย่างท่านจะเรียกฉันขึ้นไปทำไม่ดีไม่ร้ายฉันเป็นม่ายเขาก็ยังไม่เว้นชาวบ้านเริ่มพากันซุบซิบบางคนหลงเชื่อจนมองไปทางกุฏิพระศิวดลด้วยสายตาเหยียดหยามแต่ในขณะที่ลิลดากำลังตีบทแตกอยู่นั้นตาปันที่แอบหนียายทองบนมานอนเล่นอยู่ด้านหลังกุฏิก็โผล่ขึ้นมาหยุดตอแหลได้แล้วอีหนูรินข้าเห็นกับตาว่าเองเดินบิดก้นขึ้นไปเองแถมยังแอบปลดกระดุมเสื้อตัวเองก่อนจะวิ่งลงมาพระท่านนั่งนิ่งเป็นตอไม้ไม่ได้ขยับเข้าใกล้เองเลยสักนิดลิลดาหน้าซีดเผือกเมื่อความแตกเธอก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่งแล้ววิ่งหนีกลับบ้านไปท่ามกลางเสียงสาปแช่งของชาวบ้านที่ตาสว่างแล้วคืนนั้นลิลดานอนทุรนทุรายอยู่บนพื้นไม้ที่มืดมิดความกดดันจากชาวบ้านและความแค้นใจทำให้เธอประสาทเสียจู่ๆกลิ่นสาบเหล้าที่แสนคุ้นเคยก็โชยมาพร้อมกับอากาศที่หนาวเย็นเยือกขึ้นมึงข้ากูเสียงแหบพล่าดังก้องจากมุมมืดพร้อมกับร่างของนายชัยในสภาพศพที่ตัวคล้ำเขียวลิ้นจุกปากดวงตาถลนแดงฉานปรากฏขึ้นที่ปลายเตียงอย่าเข้ามานะไอ้ชัยมึงตายไปแล้วนี่ลิลดาลุกขึ้นพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกวิญญาณอาฆาตของนายชัยพุ่งเข้าหาพร้อมกับมือผีที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งคว้ามับเข้าที่รอบคอของลิลดาแรงมหาศาลบีบจนเธอดิ้นเล่าเสียงกระดูกคอหักดังลั่นในความเงียบร่างของลิลดากระตุกเฮือกสุดท้ายก่อนจะพับลงไปในสภาพที่หัวหมุนกลับไปด้านหลังดวงตาของเธอยังคงเบิกกว้างด้วยความหวาดสยองเป็นอันจบสิ้นตำนานหญิงใจบุญผู้ซ่อนใจบาปไว้ใต้ผ้าขาว